ของสูงแม้ไม้ปองต้องใจจะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจจะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจจะทำยังไงจะคว้ามามันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปไม่ว่าสูงเท่าไรมันก็เลยต้องปีนให้สูงขึ้นไปจะยากเย็นเท่าไรจะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันและในตอนสุดท้ายจะตายเพื่อสิ่งนั้นแต่ฉันก็จะยอม